ผมได้รับของขวัญจากอัลเลาะห์เป็นมะเร็งที่ลามจุทั้งตัวประโยคนี้หลุดออกจากปากผู้ชายคนหนึ่งทั้งน้ำตาต่อหน้ากล้องในวันที่หมอเพิ่งบอกเขาว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนเขาชื่ออาลีบานาตเศรษฐีเชื้อสายปาเลสไตน์ที่เกิดและโตในเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียเจ้าของบริษัทรักษาความปลอดภัยกับบริษัทรับงานไฟฟ้าชีวิตแบบที่คนทั้งเมืองอยากมีรถสปอร์ตในรองรถนาฬิกาเรือนละหลายแสนรองเท้าแบรนด์หรูเรียงเต็มผนังห้องนอนแล้ววันหนึ่งใบวินิจฉัยก็มาถึงมะเร็งระยะที่ 4 กระจายทั่วร่างหมอให้เวลา 7 เดือนสิ่งที่เขาทำต่อจากนั้นคือขายทิ้งทุกอย่างแล้วซื้อตั๋วบินไปประเทศเล็กๆในแอฟริกาตะวันออกชื่อโตโกวันนี้สิ่งที่เขาสร้างเดินอยู่ใน30 กว่าประเทศแต่สิ่งที่ผมอยากให้ฟังจนจบคือหมอบอก 7 เดือนแล้วทำไมเขาอยู่ต่อได้ถึง 2 ปีครึ่งมันมีคำอธิบายทางการแพทย์และทางใจอยู่ครับย้อนกลับไปที่ตัวคนนี้ก่อนอาลีบานาตโตมาที่ย่านกรีนเอเคอร์ชานเมืองซิดนีย์ทำธุรกิจจนรวยตั้งแต่ยังไม่ถึง 30สื่อออสเตรเลียอย่าง AMUST บรรยายห้องนอนของเขาไว้ว่ามีรองเท้าหลุยส์วิตตองเรียงอยู่เป็นแถวเพราะเขาใส่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวมีสร้อยข้อมือเรือนเดียวราคา $60,000 ออสเตรเลียตีเป็นเงินไทยก็ราว 1,400,000 บาทส่วนรถในโรงรถมี Ferrari Spider ราคา $600,000 ออสเตรเลียหรือประมาณ 14 ล้านบาทคุณผู้ชมลองนึกภาพนะฮะผู้ชายที่ตื่นเช้ามาเลือกได้ว่าวันนี้จะใส่นาฬิกาเรือนไหนขับคันไหนแล้วจุดหักเหก็มาถึงในเดือนตุลาคมปีคริสตศักราช 2015 หมอวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งชนิดหนึ่งชื่อ Adenoid Cystic Carcinoma เป็นมะเร็งต่อมน้ำลายที่เจอไม่บ่อยลักษณะของมันคือโตช้าแต่ดื้อและชอบแอบไปลงที่ปอดกับกระดูกของตัวอาลีเองเนี่ยลามไปแล้วทั้งปอดทั้งกระดูกคือถึงขั้นที่หมอไม่พูดเรื่องหายพูดแค่เรื่องเวลาที่เหลือราว 7 เดือนทีนี้คำถามที่คนถามกันเยอะที่สุดคืออะไรทำให้คนที่มีทุกอย่างขนาดนั้นตัดสินใจขายทิ้งหมดภายในไม่กี่สัปดาห์คำตอบจากปากเขาเองไม่ใช่เรื่องซับซ้อนเลยมันคือการไปยืนที่สุสานตัวเขาเล่าว่าหลังรู้ผลเขาเริ่มไปเดินดูหลุมฝังศพเพื่อเตรียมใจแล้วภาพที่เห็นมันตอกเข้าไปตรงๆว่าตอนลงไปอยู่ตรงนั้นไม่มีใครลงไปด้วยไม่มีรถไม่มีนาฬิกาสิ่งเดียวที่ตามลงไปคือสิ่งที่เคยทำไว้ในบทสัมภาษณ์เขาพูดชัดว่าผมขายรถทิ้งขายนาฬิกาทิ้งแม้แต่เสื้อผ้าผมก็หอบไปแจกคนที่โน่นผมอยากจากโลกนี้ไปโดยไม่มีอะไรเลยและตอนยืนมองเฟอร์รารี่คันเก่าเขาบอกว่าการได้ขับรถแบบนี้ไม่ผุดขึ้นในหัวอีกแล้วเพราะพอมีคนบอกคุณว่าคุณเหลือเวลาไม่มากของพวกนี้คือสิ่งสุดท้ายที่คุณอยากวิ่งไล่ตามคลิปที่ทำให้เรื่องนี้ระเบิดออกไปทั้งโลกคือคลิปชื่อ Gifted with Cancer ที่เผยแพร่โดยสำนักสื่อมุสลิมในออสเตรเลียชื่อ One Pass Network เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนปีเดียวกันคนสัมภาษณ์คือนักเทศชื่อโมฮัมเหม็ด ฮอบลอสในคลิปนั้นตัวอาลีร้องไห้เขาบอกว่ามันเป็นของขวัญเพราะพระเจ้าให้โอกาสเขาได้เปลี่ยนตัวเองต้นเรื่องที่แชร์กันบอกว่ายอดคนดูทะลุ10 ล้านส่วนเว็บที่รวบรวมเรื่องราวของเขาไว้ใช้คำว่ามีคนดูหลักล้านและเสริมประโยคนึงไว้ด้วยว่าเขาไม่เคยไล่ล่ายอดวิวเขาไล่ล่าแต่ผลลัพธ์คำว่าของขวัญของเขาไม่ใช่การปลอบใจตัวเองมันคือวิธีคิดเรื่องเส้นตายในความเชื่อของเขาคนที่เสียกระทันหันเสียคาที่เสียบนถนนคนพวกนั้นไม่มีโอกาสได้เคลียร์อะไรเลยของที่เคยหยิบของคนอื่นมาก็ยังไม่ได้คืนคนที่เคยทำให้เจ็บก็ยังไม่ได้ขอโทษหนี้ที่ติดค้างไว้ก็ค้างอยู่อย่างนั้นแต่พอหมอบอกว่าเหลือ7 เดือนมันเท่ากับมีคนยื่นปฏิทินให้พร้อมบอกว่าเวลาที่เหลือคือเท่านี้นะจะจัดการอะไรก็เชิญอาลีถึงเริ่มไล่คืนของไล่ขอโทษไล่เคลียร์กับคนรอบตัวแล้วเอาเงินก้อนสุดท้ายไปลงกับสิ่งที่เขาเชื่อว่าจะอยู่ต่อหลังจากเขาไม่อยู่พูดง่ายๆก็คือเขามองใบวินิจฉัยเป็นใบเตือนให้เก็บบ้านก่อนออกจากบ้านพอเคลียร์ข้างในเสร็จปุ๊บก้าวต่อไปคือขึ้นเครื่องจุดหมายคือโตโกประเทศเล็กๆในแอฟริกาตะวันตกที่ติดอันดับยากจนที่สุดของโลกทริปแรกเขาไปอยู่ราว2 สัปดาห์และภาพที่เขาเจอตรงนั้นเขาเล่าเองว่ามีคนกรูเข้ามาหาเขาเพื่อขอขนมปังแค่ชิ้นเดียวโอ้โหฟังตรงนี้แล้วเข้าใจเลยว่าทำไมโครงการแรกๆของเขาถึงเป็นโรงทำขนมปังจากนั้นงานก็เริ่มลงมือจริงเดือนตุลาคมปีเดียวกันนั้นเขาตั้งโครงการชื่อ MATW ย่อมาจาก Muslims Around the World มีมัสยิดมีโรงเรียนที่รับเด็กกำพร้าได้600 คนหมู่บ้านที่คนเห็นภาพบ่อยๆคือหมู่บ้านคาโปกาที่ตอนนี้ดูแลเด็กกำพร้าอยู่600 กว่าคนพร้อมกันมีทั้งโรงเรียนมัสยิดบ้านพักและมีมหาวิทยาลัยกำลังก่อสร้างนอกจากนั้นยังมีอีก2 หมู่บ้านคือซีเวกับซูติและเรื่องบ่อน้ำที่หลายคนพูดถึงข้อมูลฝั่งองค์กรระบุว่าเจาะไปแล้วในแอฟริการาว950 บ่อทำให้คนเข้าถึงน้ำสะอาดกว่า 530,000 คน
มาถึงคำถามที่ว่า 7 เดือนถึงกลายเป็น 2 ปีครึ่งกว่า 900 วัน ตรงนี้ต้องแยกเป็น 2 ชั้นนะฮะ ชั้นแรกคือเรื่องตัวเลขทางการแพทย์ล้วนๆ เวลาหมอบอกว่าเหลือ 7 เดือน มันไม่ใช่วันหมดอายุที่ปั๊มไว้ข้างกล่อง มันคือค่ากลางของคนไข้กลุ่มเดียวกัน แปลว่าครึ่งหนึ่งอยู่ได้สั้นกว่านั้น อีกครึ่งอยู่ได้ยาวกว่านั้น กลุ่มตรงกลางราวครึ่งหนึ่งจะอยู่ได้ประมาณครึ่งหนึ่งถึง 2 เท่าของตัวเลขที่หมอให้ และมีราว1 ใน 10ที่อยู่ได้ 3-4 เท่าชั้นที่ 2 คือฝั่งจิตใจ อันนี้มีงานวิจัยรองรับจริงนะครับ มีการศึกษาที่ใช้ข้อมูลผู้สูงอายุอเมริกัน 13,000 กว่าคน พบว่าคนกลุ่มที่มีเป้าหมายในชีวิตสูงที่สุดเทียบกับกลุ่มที่ต่ำที่สุดมีความเสี่ยงเสียชีวิตต่ำกว่าอย่างชัดเจนในผู้หญิงเหลือราว2 ใน 3ในผู้ชายเหลือราว 80% 2 พบว่ากลุ่มที่มีเป้าหมายชัดที่สุดเสียในอัตราราว 46% ของกลุ่มที่ไร้เป้าหมายต้องพูดให้เป็นธรรมด้วยว่านักวิจัยเองเตือนไว้อาจเป็นเพราะคนที่สุขภาพทรุดจะรู้สึกไร้เป้าหมายลงเองไม่ใช่กลับกันแต่บอกได้เต็มปากว่าคนที่ตื่นเช้ามาแล้วมีเหตุผลที่ต้องลุกกับคนที่ตื่นมาแล้วนอนนับวัน2 คนนี้เดินคนละทางกันจริงๆคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะตัวอาลีเองในช่วงนั้นไม่ได้นอนรอเขาบินไปกลับแอฟริกาคุมงานก่อสร้างหาเงินเข้าโครงการทั้งที่ร่างกายแย่ลงเรื่อยๆเขาเคยเล่าว่าครั้งหนึ่งหลังกินยาแก้ปวดตัวแรงเขาเห็นภาพหลอนว่าครอบครัวมาล้อมรอบแล้วชี้มือขึ้นฟ้าบอกว่าขอให้รับผมไปเถอะพอตื่นขึ้นมาวันรุ่งขึ้นกับรู้สึกเสียใจที่ยังไม่ถูกรับไปคือมันเป็นสภาพที่เจ็บมากนะครับแต่เขายังกลับไปทำงานต่อแล้ววันนั้นก็มาถึงจริงวันที่29 พฤษภาคมปีคศ 2018อาลีบานัตเสียชีวิตที่ซิดนีย์ตรงกับเดือนรอมฎอนพอดีวันรุ่งขึ้นมีการละหมาดขอพรให้ผู้เสียชีวิตที่มัสยิดเลเกมบ้าคนไปร่วมหลายพันก่อนนำร่างไปฝังที่สุสานรุกวูดในคลิปนั้นเขาฝากไว้ประโยคเดียวสั้นๆว่าให้ทุกคนมีเป้าหมายสักอย่างที่ทำเพื่อคนอื่นขอให้ไม่ได้ออกเงินเองไปช่วยโครงการของคนอื่นก็ได้ขอให้ทำอะไรสักอย่างไว้เรื่องอายุตอนจากไปเนี่ยมี2 ตัวเลขที่ยังไม่ตรงกันนะฮะสื่อส่วนใหญ่รายงานว่า32 ปีแต่ฐานข้อมูลที่ระบุวันเกิดของเขาไว้เป็นวันที่16 กุมภาพันธ์ปีคศ 1982ถ้ายึดตามนั้นจะอยู่ที่36ผมเลยขอเล่าชนกันไว้แบบนี้ให้คุณผู้ชมเห็นเองที่น่าสนใจคือหลังข่าวการเสียชีวิตออกไปไม่กี่วันยอดเงินบริจาคเข้าโครงการพุ่งขึ้นแบบเรียลไทม์สื่อออสเตรเลียรายงานตัวเลขตอนนั้นที่ราว$1.4 ล้านออสเตรเลียหรือประมาณ24 ล้านบาทและยังไหลเข้ามาเรื่อยๆทีนี้มาถึงส่วนที่ผมว่าฉลาดที่สุดในเรื่องทั้งหมดคือวิธีที่เขาออกแบบให้ความตายของตัวเองไม่ได้ทำให้งานตายตามหลักที่เขาใช้ในทางศาสนาเรียกว่าซอดาเกาะยาริยะห์แปลง่ายๆคือทานที่ให้ผลต่อเนื่องไม่รู้จบถ้าคุณเอาเงินไปแจกข้าวกล่องคนกินเสร็จก็จบแต่ถ้าคุณเอาเงินก้อนเดียวกันไปเจาะบ่อน้ำบ่อนั้นจ่ายน้ำให้ทั้งหมู่บ้านไปอีก20 ปีเพราะฉะนั้นเงินของเขาแทบทั้งหมดถึงถูกเทลงในของที่อยู่ต่อได้คือบ่อน้ำโรงเรียนมัสยิดบ้านพักเด็กกำพร้าแล้วเสริมด้วยของที่หาเงินเองได้อย่างเครื่องมือทำเกษตรรถแทรกเตอร์และโรงทำขนมปังส่วนโครงสร้างองค์กรตัวองค์กรจดทะเบียนถูกต้องกับหน่วยงานกำกับดูแลองค์กรการกุศลของออสเตรเลียมีสถานะเป็นองค์กรสาธารณกุศลที่บริจาคแล้วลดหย่อนภาษีได้และแตกเป็นนิติบุคคลแยกในอังกฤษอเมริกาและแคนาดาปัจจุบันคนที่นั่งเก้าอี้ CEO คือมะหมูดอิสมาอิลเพื่อนของอาลีเองจุดขายที่คนพูดถึงกันมากคือนโยบายบริจาค 100% แต่ผมอยากให้ฟังเงื่อนไขจริงจากปากองค์กรเองด้วยเขาระบุว่าเงินที่คุณบริจาคเข้าโครงการไหนจะถูกใช้กับต้นทุนโครงการโดยตรงหรือใช้กับงานสื่อสารและระดมทุนเพื่อดึงเงินกลับมาลงโครงการอีกส่วนค่าบริหารสำนักงานหาจากทางอื่นพูดง่ายๆคือมันไม่ได้แปลว่าทุกบาทลงถึงมือเด็กแบบเป๊ะๆแต่แปลว่าเงินไม่ถูกกินหายไปกับค่าออฟฟิศอันนี้ผมว่าคนบริจาคควรรู้ไว้ตัวเลขที่องค์กรรายงานเองระบุว่าปีคศ 2022ช่วยคนไปราว13 ล้านคนใน24 ประเทศปีถัดมาขยับเป็นราว34 ล้านคนใน30 ประเทศและเฉพาะช่วงรอมฎอนปีคศ 2024 ปีเดียวช่วยไป19 ล้านคนต้องบอกไว้ด้วยว่าตัวเลขพวกนี้เป็นการนับครั้งของการช่วยเหลือที่องค์กรรายงานเองคน1 คนได้รับหลายรอบก็นับหลายครั้งส่วนขนาดเงินหมุนเวียนดูจากสาขาอังกฤษที่เปิดงบต่อสาธารณะปีที่ปิดบัญชีเดือนสิงหาคมปีคศ 2024มีรายรับเกือบ25 ล้านปอนด์ตีเป็นเงินไทยก็หลักพันล้านบาทเฉพาะสาขาเดียวนะฮะงานที่หนักที่สุดตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ฉนวนกาซาตั้งแต่ปลายปีคศ 2023 เป็นต้นมาทั้งอาหารน้ำที่พักชุดเวชภัณฑ์ไปจนถึงการดูแลเด็กกำพร้าซึ่งองค์กรระบุว่าตอนนี้มีเด็กกำพร้ารวมกว่า 20,000 คนและในจำนวนนั้นอยู่ในกาซาเกิน 15,000 คน
เส้นทางนี้ไม่ได้ราบรื่นตลอดนะครับย้อนไปปีคศ2016องค์กรเคยถูกธนาคารใหญ่ของออสเตรเลียปิดบัญชีจนต้องประกาศย้ายหนีธนาคารนั้นซึ่งช่วงนั้นเป็นยุคที่องค์กรการกุศลมุสลิมหลายแห่งเจอปัญหาเดียวกันและช่วงหลังก็มีมิจฉาจนองค์กรต้องออกมาเตือนเองส่วนในโลกโซเชียลก็มีคลิปตั้งคำถามเป็นระยะว่าเงินบริจาคเพื่อปาเลสไตน์ไปไหนปิดท้ายด้วยเรื่องเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปีคศ2022บนเวทีมอบรางวัลที่นครอิสตันบูลประเทศตุรกีมีการมอบรางวัลเกียรติยศตลอดชีวิตให้อาลีบานัตทั้งที่เจ้าตัวจากไปแล้ว4ปีคนที่ขึ้นไปรับแทนคือ CEO มาห์มูดซึ่งพูดบนเวทีสั้นๆว่าพวกเราเสียอาลีไปแต่สิ่งที่เขาทำไว้ยังทำงานอยู่ในโลกใบนี้คุณผู้ชมลองคิดตามนะฮะผู้ชายที่หมอให้เวลา7 เดือนอยู่ต่อได้900 กว่าวันแล้วยังยืดต่อไปได้อีก8 ปีหลังหมดลมหายใจผ่านบ่อน้ำผ่านโรงเรียนผ่านเด็กที่ไม่เคยเห็นหน้าเขาสักครั้ง